วัสดีครับผมกิตนะครับเจอกันในวันหยุดสบายๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมาทั้งในอินบ็อกซ์ก็ดีในเขาเรียกอะไรฮะคอมเมนต์ก็ดีนะครับไลน์ส่วนตัวก็ดีว่าการใส่ปุ๋ยชวนชมเนี่ยใส่ยังไงดังนั้นวันนี้มีโอกาสนะครับฝนอาจจะน้อยหน่อยแล้วก็มีตัวอย่างให้ชมนะครับว่าต้นที่ควรจะใส่ปุ๋ยเป็นแบบไหนเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้มาคุยกันสักนิดหนึ่งน่าจะดีครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันนิดนึงก่อนว่าชวนชมเนี่ยนะครับจำต้นนี้ได้ใช่ไหมครับสวยขึ้นโต๊ะตอนนี้ก็ดอกเยอะแล้วรอบๆออกรอบต้นเนี่ยก็เพราะว่าใส่ปุ๋ยนี่เองครับเพราะว่าผมทำในหน้าฝนทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไอ้ที่ว่าต้องทำความเข้าใจคือว่าชวนชมเนี่ยนะครับเป็นไม้ทะเลทรายอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่หลายๆครั้งที่ผ่านมาพอเป็นไม้ทะเลทรายเนี่ยนะครับพอถึงหน้าแล้งเขาก็จะออกดอกเต็มต้นเลยครับเพราะว่าเขาน้ำน้อยมันเป็นเพราะว่าธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยนะครับเมื่อเขารู้สึกว่าไม่ค่อยดีหรืออาจจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับอาจจะตายได้เขาก็จะต้องมีการขยายพันธุ์ของเขาโดยธรรมชาติก็คือการให้ออกดอกพอมีดอกขึ้นมาปุ๊บก็จะมีแมลงมาช่วยผสมนะครับธรรมชาติฝนหรือลมมาช่วยผสมเป็นฝักนั้นเพื่อแก่แล้วก็จะปลิวตามลมไปขึ้นตามที่ต่างๆนะครับไปไกลบ้างก็ได้ไปไกลบ้างก็ได้ไปใกล้ๆบ้างก็ได้นะครับเพราะสังเกตว่าชวนชมเนี่ยเขาจะมีผู้อยู่ที่ทั้งซ้ายทั้งขวาของฝักเขานะครับเขาสามารถจะปลิวตามลมได้ไกลมากไปหล่นที่ไหนนะครับพอถึงหน้าฝนลงมาปุ๊บก็งอกรากแล้วก็พร้อมที่จะเป็นต้นใหม่ต่อไปถ้าดินดีเหมาะสมกับตรงนั้นก็จะเติบโตเป็นต้นใหญ่ได้แต่ถ้าดินไม่ดีโตไปนิดนึงเขาก็อาจจะเอาชีวิตไม่รอดก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้ทั่วๆไปครับส่วนที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับซึ่งได้เห็นได้รู้มาจากอาจารย์ในสวนใหญ่ๆในอดีตแล้วก็เอาส่วนที่มันดีและเหมาะสมเนี่ยมาปรับใช้กับตัวเราครับไม่มีอะไรถูกหมดไม่มีอะไรผิดหมดนะครับเพียงแต่ว่าอะไรที่เหมาะกับเราเหมาะกับบ้านเราเหมาะกับสวนเราเหมาะกับพื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยนะครับเราก็เอามาปรับปรุงใช้อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นดินปลูกนะปุ๋ยนะครับบางคนบอกว่าต้องใช้แกลบบางคนใช้ถ่านนะครับบางคนใช้ขุยมะพร้าวเลยนะครับที่เป็นผงๆนะครับอะไรก็ได้นะครับผมจะเรียนว่าทุกๆอย่างที่ผมได้พูดไปเนี่ยเป็นแค่หลักการและเป็นหลักการของผมซึ่งผมปรับใช้แล้วมีประโยชน์ก็เอามาเล่าสู่กันฟังไม่ใช่ว่าจะต้องทำแบบนี้แล้วถูกหมดแล้วคนอื่นผิดไม่ใช่นะครับใครใกล้อะไรมีมะพร้าวสับใหญ่ผมมีมะพร้าวสับใหญ่ที่หาซื้อได้ง่ายผมเอามะพร้าวสับใหญ่มาใช้นะครับบางคนมีใบก้ามปูเอามาผสมใบก้ามปูก็สามารถเอามาผสมได้เขาก็มีแร่ธาตุเยอะในนั้นนะครับใบก้ามปูสำหรับผมในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแพงครับผมก็เลยไม่ได้ใช้จริงๆใบไม้ใบถั่วนะครับหรือว่าใบไผ่ดินขุยไผ่ที่ใต้ต้นไผ่เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับเอามาผสมกันแต่อย่างที่สำคัญโดยหลักการก็คือว่าในเมื่อเขาเป็นไม้ทะเลทรายนะครับเราจะต้องปรุงดินของเรานี่ให้อร่อยสำหรับเขาผมมีอาจารย์คนหนึ่งครับชื่อพี่ป้อมแกชอบพูดคำว่าปรุงดินให้อร่อยพบแกได้ที่สวนจตุจักรนะครับไปสอบถามได้เลยว่าคนไหนคือพี่ป้อมจังโก้นั่นคือพี่ชายของผมที่ผมรักมากคนหนึ่งนะครับไปเยี่ยมชมแกได้แกขายต้นไม้ถูกครับต้นละ10 บาทต้นใหญ่ๆอุดหนุนได้ทุกวันอังคารนะครับตอนช่วงเย็นแล้วก็วันพุธทั้งวันและวันพฤหัสทั้งวันที่สวนตลาดต้นไม้ตลาดจตุจักรนะครับวันธรรมดารายละเอียดก็ลองสอบถามมาแต่ผมคิดว่าไปไม่ยากครับเข้าประตูทางด้านกรมขนส่งพหลโยธินนะครับเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายเดินไปเรื่อยๆร้านแกจะอยู่ซ้ายมือวันอังคารเย็นๆถึงเที่ยงคืนเนี่ยคนแน่นเลยครับถ้าวันพุธแกก็จะอยู่ถึงประมาณเที่ยงเท่านั้นนะครับส่วนครึ่งวันบ่ายตอนบ่ายวันพุธกับวันพฤหัสนี่แกไม่ได้ขายครับไปเยี่ยมชมแล้วไปอุดหนุนแกได้นะครับและพี่ๆน้องๆในสวนจตุจักรหลายๆท่านก็รู้จักกันดีครับไปอุดหนุนกันได้ครับตลาดนี้พ่อค้าแม่ค้าน่ารักแล้วก็ต้นไม้ดีราคาส่งราคาเป็นกันเองนะครับในส่วนที่ผมบอกว่าชวนชมเป็นไม้ทะเลทรายเนี่ยนะครับพอหน้าแล้งน้ำน้อยพอน้ำน้อยเขามีความรู้สึกก็ไม่ค่อยดีและเขาต้องขยายพันธุ์ต้องสืบพันธุ์ต่อไปเขาก็เลยเร่งออกดอกเพื่อที่จะขยายพันธุ์เขานั่นแหละครับคือหลักการที่ผมเก็บเอามาใช้ธรรมชาติสอนอีกแล้วนะครับแล้วก็นักพฤกษศาสตร์หรือนัก
คนที่ปลูกต้นไม้หลายๆท่านก็เข้าใจตรงนี้ดี ถ้าเข้าใจว่าเมื่อเขาแล้งน้ำหรือเขาน้ำน้อย เขาก็จะออกดอกอันนี้คือหลักการที่ผมเอามาใช้และสวนชวนชมหลายๆที่ก็ใช้หลักการนี้ถ้าอยากให้ออกดอกก็คือลดน้ำงดน้ำนะครับให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวน้ำน้อยแล้วเขาต้องออกดอกแล้วเขาก็จะออกดอกมาให้เราได้ชมกันคนที่จะทำไม้ประกวดก็ใช้หลักการนี้นะครับหรือจะใช้หลักการใช้ปุ๋ยเร่งดอกช่วยด้วยอันนี้ก็สุดแต่เทคนิคของแต่ละสวนนะครับที่จะทำไม้สวยๆไปประกวดในงานต่างๆกันนะครับนี่คือหลักการที่ผมได้มาแล้วประยุกต์ใช้ก็คือ1ธรรมชาติสอนให้รู้ว่าดินควรจะโปร่งนะครับเพราะว่าถ้าน้ำฝนลงมามากถ้าน้ำขังเนี่ยต้นไม้ทะเลทรายไม่ชอบแน่นอนครับเพราะทะเลทรายก็คือทรายเยอะใช่ไหมครับเขาจะลงพรวดเดียวหมดแต่เขาทนได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไม้ทะเลทรายมาปลูกที่บ้านเราควรจะทำดินให้โปร่งครับเพราะฉะนั้นผมก็มีหลักการของผมคือทำดินให้โปร่งโดยใช้มะพร้าวสับนะครับแล้วก็ใช้ดินหรือใช้ขุยมะพร้าวหรือใช้อะไรก็ตามที่ผสมลงไปแต่จะไม่ให้ทำให้มันน้ำขังสังเกตง่ายๆนะครับน้ำขังสำหรับชวนชมก็คือว่าถ้าเราปลูกใส่กระถางเนี่ยนะครับแล้วเราลดน้ำลงไปเลยทีเดียวลดน้ำไปปุ๊บแล้วมันลงไปที่ก้นกระถางเลยนี่ถือว่าอันนี้ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าลดน้ำแล้วน้ำอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วค่อยๆลงอันนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับนานๆไปมีโอกาสรากเน่าได้แล้วก็ไม่ค่อยงามครับอย่างที่2ก็คือว่าเมื่อแล้งแล้วออกดอกใช่ไหมครับอันนี้เราก็ได้ประโยชน์เราก็ลดน้ำงดน้ำเขาอย่างชวนชมที่บ้านผมอย่างที่ผมบอกครับหน้าฝนเนี่ยนะครับผมจะไม่ลดน้ำเลยไม่ลดเลยจนกว่าจะหมดฝนแล้วฝนทิ้งช่วงไป5วัน7วันนะผมจะลดสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วลดแค่ผ่านปุ๊บน้ำไหลลงถือว่าจบนะครับอันนี้ก็คือหลักการของผมที่ได้จากธรรมชาติแล้วก็เอามาคุยกันทีนี้เรากลับมาเรื่องการให้ปุ๋ยนะครับเราจะใส่ปุ๋ยกันยังไงแล้วใส่แบบไหนใส่เมื่อไหร่ดีนะครับปุ๋ยเนี่ยนะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีใหญ่ๆอยู่2แบบก็คือปุ๋ยเคมีนะครับก็คือปุ๋ยเม็ดต่างๆที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพพวกนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเราทำขึ้นมานะครับประโยชน์ก็ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าราคาก็ถ้าเราทำเองก็ถูกปุ๋ยเคมีเราทำเองไม่ได้นะครับทีนี้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการจะให้ก็คือว่าถ้าเป็นต้นไม้ในหน้าร้อนหน้าปกติที่เราใช้ทั่วๆไปเราก็ใช้สูตรเสมอที่เขาขายกันปุ๋ยเคมีก็คือสูตร16 นะครับไนโตรเจนโพแทสเซียมนะครับฟอสฟอรัสหรือ18 อันนี้คือสูตรเสมอจะเร่งใบเร่งดอกเร่งรากเร่งต้นใช้ตัวเดียวจบครอบจักรวาลนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบเร่งดอกนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าจะต้องเร่งดอกผมซื้อตัวเดียวคือสูตรตัวหน้าให้ต่ำ2ตัวหลังสูงก็คือ8 24 นะครับหรือจะเป็น60 อะไรก็ได้ครับแต่ว่าปุ๋ยพวกนั้นจะเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างราคาแพงและหาซื้อยากถ้าหาซื้อง่ายนะครับก็เป็น8 24 จะเป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำฉีดก็ได้ครับอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะแทนที่เราจะใช้สูตรเสมอนะครับใส่ไปใบก็งามอยู่แล้วโดยเฉพาะในหน้าฝนเนี่ยนะครับในหน้าฝนเนี่ยเขาจะมีไนโตรเจนสูงตัวหน้าเราจะสังเกตง่ายๆว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับต้นไม้ในสวนของเราหรือเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยตามป่าตามเขาต้นไม้เขาจะเขียวงามสดใสใช่ไหมครับอันนั้นเกิดจากอิทธิพลของน้ำฝนซึ่งมีธาตุไนโตรเจนสูงซึ่งเป็นปุ๋ยตัวหน้าเป็นปุ๋ยเร่งใบครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อยากให้ใบงามไม่ได้เป็นต้นไม้ที่ดูใบอย่างเช่นโกศลพวกนี้เราไม่ต้องการจะไปใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับหรือหญ้าถ้าเราปลูกหญ้าสนามหญ้าเราต้องใช้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงก็คือบางทีใช้ตัวหน้าตัวเดียว2ตัวหลังเราไม่ต้องการให้ออกดอกนะครับก็อาจจะเป็น1600นะครับนี่คือหลักการของปุ๋ยทั่วๆไปซึ่งเข้าใจไม่ยากครับเราใช้ถ้าสำหรับคนที่ต้องการทำดอกชอบดูดอกผมแนะนำให้ซื้อตัวเดียวครับพอซื้อที1 กิโล 2 กิโลแล้วใช้ได้นานหรือจะมีต้นไม้หลายๆแบบก็เอาสูตรเสมอมาด้วยแล้วมาผสมกันใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่2รูปแบบใหญ่ๆนะครับที่ใช้กันทั่วๆไป ขอโทษครับก็คือเป็นปุ๋ยสีฟ้าสีเหลืองสีขาวเนี่ยนะครับปุ๋ยพวกนี้เป็นปุ๋ยที่ใส่แล้วละลายเลยนะครับก็ราคาถูกหน่อยแต่จะมีปุ๋ยอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งนวัตกรรมสมัยนี้ได้ทำขึ้นมาเราเรียกว่าปุ๋ยละลายช้านะครับ
ชื่อการค้าตอนนี้ที่เห็นทั่วไปแล้วซื้อกันทั่วไปก็คือ Osmocote นะครับปุ๋ยละลายช้าเนี่ยจะใส่ลงไปได้เลยใส่ลงไปเนี่ยจะละลายค่อยๆละลายออกมาเรื่อยๆช้าๆช้าๆนะครับจะมีสูตร3 เดือน6 เดือนนะครับเราเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมแล้วก็อยู่ที่ราคาด้วยทีนี้เราจะเลือกใช้ปุ๋ยแบบไหนกันล่ะครับเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับถ้าเป็นต้นไม้ที่เราไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะครับเขาอยู่ในกระถางเขาอยู่ในดินเขาอยู่สุขสบายของเขาดีอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยไปได้ทันทีเลยนะครับปุ๋ยเคมีที่ผมว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นละลายเลยหรือละลายเร็วละลายช้าเนี่ยนะครับได้ทันทีแต่อย่าโรยที่โคนต้นนะครับโคนต้นเนี่ยมันอันตรายผมว่าโรยที่พุ่มต้นนะครับต้นไม้ใหญ่ก็กว้างออกไปนะครับจะปลอดภัยกว่าเพราะปุ๋ยมันเค็มครับมันจะทำให้รากของเราเน่าได้ก็เนื่องจากปุ๋ยที่เค็มเนี่ยนะครับต้นไม้ที่ปลูกแล้วเราสามารถใส่ได้ทันทีแต่ที่ต้นไม้ที่เราเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะครับตัดรากแต่งรากมาใหม่ๆเนี่ยนะครับเขามีแผลผมไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปในทันทีเลยนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีรากในการดูดอาหารคือ1เขาไม่สามารถเอาไปใช้ได้2จะทำให้ดินเค็มและทำให้รากมีโอกาสเน่าได้รากใหม่ซึ่งอ่อนมากๆก็อาจจะทำให้เฉานะครับแล้วมีปัญหากับรากได้เพราะฉะนั้นนะครับผมจะมีวิธีว่าเราจะต้องดูที่ใบนะครับดูที่ยอดเมื่อไหร่ที่ยอดเขาเดินหมายถึงว่าเมื่อแตกยอดออกมานะครับคลี่ใบใหม่สัก 2-3 ใบเมื่อนั้นแสดงว่าเป็นสัญญาณว่าสัญญาณชีพเขามีแล้วเราใส่ปุ๋ยให้เขาได้ครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามแต่ถ้าใจร้อนนะครับบางคนปลูกเลยนะครับผสมดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปเลยอันนั้นใส่ปุ๋ยละลายช้าได้ครับใส่ได้เลยไม่เป็นไรเพราะเขาจะค่อยๆละลายแต่ผมก็แนะนำว่าทางที่ดีนะครับอย่าเพิ่งให้เขาละลายนะครับรอให้เขาออกดอกก่อนไม่ใช่ครับแตกยอดก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะปุ๋ยอะไรผมว่าดีที่สุดแดดเริ่มมาไล่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับธรรมชาติคุยกันไปเรื่อยๆส่วนปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับมันจะมาจากมูลสัตว์ซึ่งร้อนและเค็มเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลายๆสวนใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาจะรู้ดีว่าเวลาทำดินเขาจะทำอยู่ประมาณ 2-3 สูตรในหน้าแล้งก็จะทำสูตรให้ดินโปร่งและอุ้มน้ำนะครับสามารถจะรับน้ำฝนแล้วก็เก็บปุ๋ยไว้ใช้เก็บอาหารไว้ใช้ได้เขาจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยนะครับเพื่อจะให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามตามที่เขาต้องการแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยนะครับเขาจะทำดินให้โปร่งที่สุดนะครับก็จะใช้มะพร้าวสับหรือใช้วัสดุต่างๆที่เขามีทำให้โปร่งและจะไม่ใส่ปุ๋ยคอกเลยครับเพราะปุ๋ยคอกเนี่ยเค็มนะครับผสมกับน้ำฝนแล้วเนี่ยโอกาสที่ต้นไม้ใหญ่ๆถ้ามันเสียมันเน่าไปเนี่ยต้นละหลายหมื่นหลายแสนนะครับบางต้นเป็นล้านเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เสี่ยงเขาจะไม่นิยมใส่ปุ๋ยคอกหรือผสมปุ๋ยคอกลงไปในดินปลูกเลยในหน้าฝนนะครับก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกท่านลองดูได้นะครับนี่เป็นหลักการที่ผมรับทราบมาแล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลหลายๆอย่างที่ถ้าดูหลายๆคลิปผมจะบอกว่าหน้าฝนเราอย่าใส่ปุ๋ยก็เพราะเหตุผลนี้นะครับผมเสียดายต้นไม้มันไม่ตายไม่เป็นไรครับก็โชคดีไปแต่ถ้าตายเราก็เสียดายต้นไม้สวยๆดูกันมาหลายๆปีนะครับเวลาเน่าถอดใจไปเนี่ยเราก็เสียดายเขาใช่ไหมครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับแต่ละส่วนเขาก็จะมีเคล็ดลับของเขาเป็นเทคนิคของเขาจะบอกบ้างไม่บอกบ้างก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ของผมอย่างที่ผมเป็นคำเขาเรียกอะไรนะครับเป็นคำที่ผมพูดอยู่บ่อยๆก็คือว่าถ้าผมรู้ท่านจะต้องรู้ถ้าผมทำได้ท่านจะต้องทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมรู้ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังอะไรที่มีประโยชน์ท่านก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วลองไปใช้ปรับใช้ดูอาการให้ปุ๋ยนี่ก็เหมือนกันนะครับที่ผมเล่ามามีหลายสวนนะครับปุ๋ยคอกเนี่ยเขาก็ใส่ครับถ้าเขาหาได้นะครับผมมีอาจารย์ท่านหนึ่งทางด้านชวนชมเนี่ยคือชื่ออาจารย์ปื๊ดนะครับอยู่ฉะเชิงเทราเมื่อประมาณ10 กว่าปีท่านมีชื่อเสียงในการทำไม้มากไม้ใหญ่ๆแบบกว้างๆนะครับเกือบเมตรหนึ่งท่านก็ทำมาเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นสวน NSD หรือหลายๆคนทนายกฤษนะครับส่วนอาจารย์ปื๊ดที่ผมจะเล่าเนี่ยนะครับอาจารย์ปู๊ดอาจารย์ปู๊ดไม่ใช่อาจารย์ปื๊ดอาจารย์ปู๊ดเนี่ยเคยบอกผมว่าถ้าเราจะลดน้ำด้วยปุ๋ยคอกให้ดีเนี่ยนะครับอย่าไปผสมลงไปในดินในทันทีเราเอาปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวขี้ควายมูลวัวมูลควายเนี่ยนะครับใส่น้ำแช่ไว้ในถังนะครับแล้วก็ใส่น้ำลอยขึ้นมาค้างคืนครับแล้วเอาน้ำเนี่ยนะครับไปผสมใช้ลดที่โคนต้นไม้ได้แค่นี้ต้นไม้ก็งามแล้วครับไม่ต้อง
ไปเอาปุ๋ยมูลสดๆเนี่ยไปใส่มันร้อนครับหรือถ้าจะหมักสักเดือน2 เดือนอันนี้ก็ใช้ได้ถ้าเราใช้น้ำของเขารดเนี่ยนะครับแน่นอนกว่าว่าเขาไม่ร้อนเขาไม่ตายเขาไม่เฉาเมื่อน้ำเขาหมดฤทธิ์หมายถึงว่าใช้ไปสักเดือน2 เดือนแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอากากของเขาเนี่ยมาใส่เป็นปุ๋ยใส่โคนต้นไม้ก็ยังงามได้อีกนะครับเห็นไหมครับมีประโยชน์มากๆแต่ละท่านก็มีเทคนิคของแต่ละท่านไปอย่างที่ผมบอกครับว่าการปลูกต้นไม้การทำต้นไม้ต่างๆนั้นน่ะไม่มีคำว่าถูกหมดไม่มีคำว่าผิดหมดอยู่ที่ฤดูอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่ประเทศนะครับแต่ละประเทศอากาศก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางอย่างใช้กับที่หนึ่งใช้กับอีกที่หนึ่งไม่ได้นะครับเราก็เอาสิ่งที่เรารู้มาเรียนรู้มาจากหลายๆท่านเนี่ยมาปรับปรุงใช้ให้เข้ากับต้นไม้ของเราสวนของเราบ้านของเรานะครับต้นไม้ของเราก็จะสวยงดงามอย่างที่เราต้องการได้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับแล้วลองเอาไปใช้ดูครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับไม่ได้มีอะไรมากเล็กๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาถ่ายทอดกันฟังเรื่องการใส่ปุ๋ยใส่เมื่อไหร่อย่าลืมนะครับใส่ปุ๋ยถ้าเป็นต้นไม้ใหม่รอให้เขาแตกยอดใหม่ซะก่อนคลี่ใบใหม่สัก1 ใบหรือ2 ใบให้คลี่ออกมาแล้วนะครับเล็กๆเราถึงจะใส่อันนั้นปลอดภัยครับโอเคครับลองใช้ดูขอบพระคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ